สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนำโชคอุ่นเวียงนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องของหลักสูตรไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาต่อกันเลยนะครับครั้งก่อนนะครับเราได้มีการพูดถึงเรื่องของความหมายหลักสูตรใช่ไหมครับแล้วก็หลักสูตรแกนกลาง5-1ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้เรามาต่อกันเลยครับเรื่องของหลักสูตรแกนกลาง5-1นะครับเรื่องต่อมาครับเรามาดูว่าหลักสูตรแกนกลาง5-1ครับได้มีการกำหนดว่านะครับผู้เรียนเนี่ยจะต้องมีการเรียนในเรื่องของอะไรบ้างนะครับหลักสูตรแกนกลาง5-1ได้บอกว่าผู้เรียนครับจะต้องมีการเรียนนะครับทั้งหมด8กลุ่มสาระด้วยกันครับโอเคนะครับซึ่ง8กลุ่มก็ได้แก่นะครับดังต่อไปนี้ครับ1คือภาษาไทยครับ2คือคณิตศาสตร์ครับ3คือวิทยาศาสตร์นะครับ4คือสังคมศึกษาครับ5คือพละศึกษาแล้วก็ศึกษาครับ6ก็คือเรื่องของการงานอาชีพแล้วก็7คือเรื่องของศิลปะและสุดท้ายครับเป็นเรื่องของภาษาต่างประเทศนะครับคราวนี้ครับเรามาดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยครับคือเรื่องของตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดครับจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าผู้เรียนจะต้องมีการเรียนรู้อะไรบ้างครับและเป็นเรื่องที่ผู้เรียนเนี่ยนะครับจะต้องรู้นะครับซึ่งตัวชี้วัดเนี่ยนะครับมีนะครับดังต่อไปนี้ครับอันแรกคือตัวชี้วัดชั้นปีนะครับซึ่งตัวแรกครับก็คือเป็นเป้าหมายครับในการให้ผู้เรียนครับในชั้นนะครับประถมเนี่ยนะครับ1ถึงม.3 ครับได้มีการระบุไว้นะครับและ2คือตัวชี้วัดที่เรียกว่าตัวชี้วัดช่วงชั้นครับซึ่งตัวชี้วัดช่วงชั้นครับจะใช้กับชั้นม.ปลายนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 นะครับลองดูตัวอย่างนะครับในภาพนี้ครับเป็นภาพของตัวอย่างนะครับซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่เรียกว่าตัวชี้วัดนะครับช่วงชั้นนะครับและตัวชี้วัดที่เป็นชั้นปีนะครับอันแรกครับม.3 ครับม.3 เนี่ยครับอันนี้เขาเรียกว่าตัวชี้วัดแบบนะครับแบบชั้นปีนะครับก็คือระบุไปเลยว่าม.3 ครับต้องมีตัวชี้วัดว่านะครับผู้เรียนเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างนะครับนี่คือตัวชี้วัดส่วนต่อมาครับเรียกว่าตัวชี้วัดช่วงชั้นนะครับก็คือว่าจะเป็นการบอกภาพรวมครับม.4 ถึงม.6 ครับผู้เรียนเนี่ยนะครับจะมีตัวชี้วัดเช่นนะครับข้อ1คือวิเคราะห์ความคิดรวบยอดครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวรูปแบบต่างๆในการเล่นกีฬาได้นะครับแสดงว่านะครับหลักสูตรการบอกมาแบบนี้นะครับม.4 ถึงม.6 เนี่ยนะครับจะต้องมีตัวชี้วัดคือผู้เรียนจะต้องสามารถวิเคราะห์เรื่องนี้ได้นะครับเรื่องต่อมาครับคราวนี้มาดูนะครับในประเด็นเรื่องของตัวอย่างตัวชี้วัดนะครับเราก็เห็นตัวชี้วัดใช่ไหมครับอย่างเช่นนะครับวนะครับแล้วมีตัว 1.1 นะครับแล้วมีปครับ1/2นะครับเวลาการอ่านนะครับวิธีการอ่านเนี่ยเราจะสามารถอ่านอย่างไรได้บ้างนะครับตัวแรกครับนะครับคืออะไรครับคือกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับตัวน่าจะมาจากกลุ่มไหนครับกลุ่มวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับแสดงว่าวแหวนมาจากวิทยาศาสตร์นะครับแล้ว 1.1 ความหมายคืออะไรนะครับ1แรกก็คือว่านะครับเป็นสาระที่1ครับแล้วจุด1ข้างหลังครับคืออะไรนะครับก็คือมาตรฐานข้อที่1ครับโอเคครับส่วนตัวหลังครับป1/2ป1ก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่1ครับทับ2คือตัวชี้วัดที่2นะครับถ้าอ่านเต็มๆของข้อความนี้คือว่านะครับเป็นสาระวิทยาศาสตร์นะครับสาระวิทยาศาสตร์สาระที่1มาตรฐานที่1ครับในชั้นป1นะครับตัวชี้วัดที่2ครับนี่คือการอ่านนะครับตัวชี้วัดนะครับหรือข้อต่อมาครับต่อเต่านะครับลองทายสิครับว่าต่อเต่าคืออะไรต่อเต่าคือกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศครับต่อเต่าคือต่างประเทศนะครับ 2.2 คือสาระที่2ครับมาตรฐานตัวที่2นั่นเองนะครับแล้วม4-6ก็คือมาตรฐานนะครับมาตรฐานในชั้นมนะครับมคือเป็นตัวชี้วัดช่วงชั้นนะครับก็คือม4-6นะครับข้อที่3นั่นเองครับ/3คือข้อที่3นะครับนี่แหละครับในการอ่านตัวชี้วัดคือใช้วิธีการอ่านแบบนี้นะครับข้อต่อมานะครับคราวนี้เราไปดูตัวกิจกรรมนะครับที่เรียกว่าพระผู้เรียนบ้างนะครับบอกไปแล้วว่าหลักสูตรนะครับแกนกลางเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้เรียนครับจะเรียนแค่ตัวเนื้อหาความรู้ที่เป็นวิชาอย่างเดียวนะครับแต่จะมีมวลประสบการณ์ครับที่ผู้สอนครับจะต้องมีการจัดแก่ผู้เรียนนะครับซึ่งตัวที่มีการจัดเพิ่มเติมมาครับเป็นประสบการณ์สำคัญนะครับเรียกว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครับตัวแรกเลยก็คือกิจกรรมแนะแนวครับซึ่งกิจกรรมนี้ครับเป็นการแนะแนวนะครับให้ผู้เรียนได้ทราบนะครับถึงตัวนะครับผู้เรียนจะต้องทราบว่านะครับผู้เรียนมีเป้าหมายนะครับในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับผู้เรียนมีเป้าหมายในการศึกษาต่ออย่างไรนะครับซึ่งเป็นวิชาสำคัญมากนะครับข้อต่อมาคือข้อ2ครับกิจกรรมนักเรียนนะครับซึ่งกิจกรรมนักเรียนครับเป็นกิจกรรมที่ตั้งขึ้นมาครับเพื่อเป็นการปลูกฝังเรื่องของระเบียบวินัยนะครับนอกจากเป็นการปลูกฝังเรื่องของระเบียบวินัยแล้วครับยังเป็นการปลูกฝังนะครับในเรื่องของการทำงานร่วมกันให้แก่นักเรียนด้วยนะครับคำถามคือและกิจกรรมนักเรียนมีอะไรบ้างครับกิจกรรมนักเรียนครับก็ได้แก่กิจกรรมเช่นลูกเสือเนตรนารีผู้บำเพ็ญประโยชน์นะครับยุวกาชาตินะครับรวมถึงกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารนะครับหรือที่เราเรียกว่ารดรักษาดินแดนนะครับและ3คือกิจกรรมที่เป็นเรื่องของจิตอาสาครับเป็นการทำเพื่อบำเพ็ญนะครับป
ประโยชน์เพื่อสังคมนะครับรวมถึงสาธารณประโยชน์นะครับซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้เกิดการพัฒนาครับเรื่องเจตคตินะพัฒนาเรื่องของความคิดนะครับให้นักเรียนได้มีความเห็นใจผู้อื่นและได้เป็นการฝึกครับให้นักเรียนได้ช่วยเหลือผู้อื่นครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นๆนะครับข้อต่อมาครับคราวนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของระดับการศึกษากันบ้างครับหลักสูตรการ5-1ครับได้มีการกล่าวไว้ว่านะครับมีการแบ่งไว้ดังต่อไปนี้ครับข้อ1คือเป็นชั้นประถมครับได้แก่ชั้นป .1 นะครับถึงชั้นป .6 ครับต่อมาครับคือชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับก็ได้แก่ชั้นม .1 ถึงม .3 ครับซึ่งชั้นป .1 ถึงม .3 ครับเป็นการศึกษาภาคบังคับนั่นเองนะครับและต่อมาคือระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับก็ได้แก่ชั้นนะครับม .4 ถึงม .6 นั่นเองนะครับประเด็นต่อมาครับคือการจัดการเรียนรู้นะครับในการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะครับผู้เรียนนะครับและผู้สอนต้องมีการคำนึงถึงเรื่องต่อไปนี้ครับข้อ1คือหลักในการจัดการเรียนรู้ครับผู้สอนครับจะต้องมีความรู้ก่อนว่าในการจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยนะครับจะต้องมีการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้นะครับวิธีการในการจัดการเรียนรู้แบบไหนบ้างนะครับข้อ2คือกระบวนการในการเรียนรู้ครับข้อ2เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับข้อ2เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่จะเป็นตัวนำไปสู่การเรียนรู้และการเรียนรู้ครับจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ขึ้นอยู่กับข้อ2นั่นเองถูกไหมครับเพราะว่ากระบวนการในการจัดการเรียนรู้ครับถ้านะครับเป้าหมายดีมากนะครับเป้าหมายที่ตั้งไว้ดีมากเลยแต่กระบวนการระหว่างทางเนี่ยผู้สอนไม่สามารถจัดให้ผู้เรียนเป็นไปตามกระบวนการที่ได้คิดหรือได้วางไว้นะครับหรือกระบวนการไม่ดีเนี่ยผู้เรียนเองก็ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายตามที่หลักสูตรได้กำหนดไว้ดังนั้นเนี่ยข้อ2จึงเป็นหัวใจสำคัญเลยข้อ3คือการออกแบบการจัดการเรียนรู้ครับคนที่มาเป็นครูครับหรือเป็นผู้สอนเนี่ยจะต้องมีความรู้ครับว่าในการจัดการเรียนรู้ครับต้องมีการออกแบบอย่างไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าทุกคาบใช้วิธีการสอนแบบบรรยายหมดเลยผู้เรียนก็เบื่อใช่ไหมครับเพราะผู้เรียนบางส่วนเนี่ยอาจจะชอบก็ได้ผู้เรียนบางส่วนครับชอบนั่งฟังนิ่งๆจดบรรยายตามครูไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ผู้เรียนบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบนะครับอาจจะชอบกิจกรรมที่ต้องมีการลงมือใช่ไหมครับหรือที่เรียกว่าการ learning by doing ก็คือการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำนะครับสุดท้ายคือบทบาทของผู้สอนและผู้เรียนนั่นเองนะครับผู้สอนผู้เรียนเองครับก็ต้องมีบทบาทนะครับที่แตกต่างกันนะครับดังนี้นะครับเริ่มจากบทบาทของผู้สอนก่อนผู้สอนต้องมีบทบาทอย่างไรบ้างนะครับในชั้นเรียนนะครับข้อแรกคือต้องศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลก่อนนะครับบอกไปแล้วว่าในการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องจัดกระบวนการเรียนรู้แบบเดียวเพราะผู้เรียนเนี่ยมีความหลากหลายมากผู้สอนต้องวิเคราะห์ก่อนว่าผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วต้องพยายามจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างทั่วถึงนะครับข้อต่อมาคือบทบาทต่อมาคือว่าต้องมีการกำหนดเป้าหมายก่อนครับที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนนะครับบอกไปแล้วว่าผู้สอนเนี่ยต้องมีศึกษาหลักสูตรกันว่าหลักสูตรครับมีมาตรฐานอะไรบ้างนะครับมีตัวชี้วัดอะไรบ้างและมีคุณลักษณะอะไรบ้างรวมถึงมีสมรรถนะอะไรบ้างนะครับเมื่อมีการศึกษาสิ่งเหล่านี้แล้วผู้สอนก็จะได้วางแผนไว้ว่าสุดท้ายเป้าหมายปลายทางเนี่ยผู้สอนจะต้องสอนให้ผู้เรียนได้เกิดอะไรบ้างนะครับและข้อต่อมาครับข้อ3คือต้องออกแบบการเรียนรู้ครับและมีการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับนี่คือเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับในการสอนเนี่ยการออกแบบและก็การจัดการเรียนรู้ครับคือตัวสำคัญมากที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้ข้อต่อมาข้อ4ครับจัดบรรยากาศนะครับของการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมนะครับบรรยากาศในชั้นเรียนต้องมีความเหมาะสมครับต้องเป็นบรรยากาศที่เป็นมิตรและมีความปลอดภัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าครูเข้าไปแล้วดุอย่างเดียวเลยนะครับพอดุปุ๊บเนี่ยเด็กนักเรียนก็ไม่กล้าตอบใช่ไหมครับหรือบางทีครูก็ชอบถามคำถามปลายปิดนะครับคำถามปลายปิดเช่นใครทำอะไรบ้างที่ไหนปีไหนอย่างไรนะครับเมื่อเป็นคำถามปลายปิดแล้วนะครับทำให้ผู้เรียนตอบผิดพอตอบผิดแล้วคนนี้สูญเสียความมั่นใจครับผู้เรียนก็ไม่กล้าตอบนะครับวิธีการอย่างหนึ่งครับในการจูงใจนะครับให้ผู้เรียนตอบก็คือว่าต้องพยายามถามคำถามปลายเปิดเป็นคำถามที่ผู้เรียนครับมีอิสระในการตอบนะครับอย่ามีคำตอบฟิกคำตอบใดคำตอบหนึ่งนะครับต้องเป็นคำตอบที่มีความหลากหลายและผู้เรียนก็มีความอิสระในการตอบครับนี่แหละคือเป็นการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนครับเมื่อบรรยากาศมีความปลอดภัยบรรยากาศในชั้นเรียนครับมีความอบอุ่นแล้วผู้เรียนก็กล้าตอบนะครับกล้าแสดงความเห็นก็จะกลายเป็นคลาสเรียนที่ผู้เรียนครับเป็นผู้ที่นะครับกระทำต่อข้อมูลนะครับเป็นคลาสเรียนที่ผู้เรียนเนี่ยเกิดความตื่นตัวหรือที่เรียกว่าเป็น active learner นะครับบทบาทผู้สอนข้อต่อมาครับข้อที่5ครับบอกว่านะครับผู้สอนครับจะต้องมีการจัดเตรียมนะครับและเลือกใช้สื่อให้มีความเหมาะสมกับกิจกรรมด้วยครับสื่อมีหลากหลายครับในการเรียนการสอนครับดังนั้นเนี่ยนะครับผู้ที่สอนจะต้องมีการเลือกสื่อว่าในคาบนั้นจะต้องใช้สื่ออะไรนะครับสื่อไหนมีความเหมาะสมนะครับในห้องเรียนด้วยนะครับข้อ6ครับหลังจากสอนไปแล้วครับก็มีการประเมินความก้าวหน้าของผู้เรียนด้วยครับไม่ใช่ว่าสอนไปตลอดเทอมครับสุดท้ายแล้วสอบทีเดียวผู้เรียนตกนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปดูตั้งแต่ต้นทางว่านะครับตกเพราะอะไรนะครับถ้าผู้
สอนครับมีการประเมินเป็นรายคาบนะครับมีการประเมินเรื่อยๆครับก็จะรู้ว่าทำไมเด็กคนนี้เรียนอ่อนทำไมเด็กคนนี้ถึงไม่เข้าใจนะครับก็จะสามารถไปแก้ตรงจุดตรงนั้นได้นะครับและข้อ7ครับบอกว่านะครับต้องวิเคราะห์นะครับหลังจากที่ได้ผลการประเมินมาแล้วครับต้องนำวิเคราะห์ครับแล้วนำมาซ่อมเสริมได้ด้วยนะครับคราวนี้ครับเรามาดูบทบาทของผู้เรียนบ้างครับหลักสูตรแกนกลาง1ครับได้มีการกล่าวนะครับถึงบทบาทของผู้เรียนไว้ดังนี้ครับผู้เรียนครับจะต้องมีนะครับการวางแผนในการเรียนของตัวเองนะครับต่อมาคือผู้เรียนครับต้องเป็นคนที่ตื่นตัวครับในการแสวงหาความรู้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นคนรับความรู้จากครูอย่างเดียวครับแต่ผู้เรียนครับต้องพยายามแสวงหาความรู้ผู้เรียนต้องตื่นตัวครับในการที่จะหาความรู้ตลอดเวลานะครับข้อต่อมาคือต้องมีการลงมือปฏิบัติจริงนะครับต่อมาคือนะครับในการทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับผู้เรียนจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่านะครับนั่งเฉยๆนะครับหรือไม่ทำอย่างอื่นเลยนะครับครูต้องเป็นคนคอยกระตุ้นด้วยนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการทำงานที่นั้นๆนะครับกับผู้อื่นนะครับเป็นการฝึกการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับต่อมาคือต้องมีการประเมินนะครับพัฒนาการนะครับในการรู้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและต่อมาครับคราวนี้มาดูเรื่องสื่อนะครับในการเรียนเนี่ยนะครับสื่อคือสิ่งสำคัญมากนะครับสื่อเปรียบเหมือนตัวที่จะช่วยทำให้ตัวเนื้อหานะครับมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับและสื่อครับเป็นตัวที่ทำให้การเรียนการสอนในคาบนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นครับเพราะตัวสื่อเองจะเป็นตัวที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจนะครับและยิ่งถ้าสื่อดีครับจะเป็นตัวที่ดึงความสนใจของผู้เรียนได้ดีเลยนะครับข้อแรกคือนะครับจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ครับและศูนย์การเรียนรู้นะครับรวมถึงนะครับให้มีเครือข่ายเนี่ยที่สามารถใช้ได้นะครับดีนะครับข้อ2คือนะครับจัดทำและจัดหาสื่อครับให้ผู้เรียนสามารถค้นคว้าได้นะครับยิ่งถ้ามีห้องสมุดนะครับมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ยให้ผู้เรียนสามารถจัดนะครับการค้นหาหรือการค้นคว้าได้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับข้อต่อมาคือนะครับมีการเลือกและใช้สื่อนะครับอย่างมีคุณภาพนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญมากครับไม่ใช่ว่าสื่อเนี่ยนะครับใช้สื่ออยู่รูปแบบเดียวครับเราต้องพยายามหาสื่อที่มีความหลากหลายนะครับรวมถึงสื่อที่มีความเหมาะสมด้วยนะครับกับชั้นเรียนนะครับของเด็กนั้นๆนะครับไม่ใช่ว่านะครับเด็กชั้นป .1 แต่สื่อยากไปถึงชั้นมัธยมอะไรเงี้ยนะครับต้องดูว่าสื่อนั้นมีความเหมาะสมในแต่ละช่วงชั้นหรือเปล่านะครับนอกจากนี้ครับสื่อเองครับต้องได้รับการประเมินด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้สื่อตลอดทั้งเทอมแล้วนะครับหรือสื่อตัวเนี้ยใช้มา3 ปีครับสุดท้ายแล้วผู้สอนเนี่ยไม่เคยประเมินเลยว่าสื่อตัวเนี้ยนะครับเป็นสื่อที่ได้ผลหรือเปล่านะครับผู้สอนเองครับต้องประเมินสื่อด้วยว่าหลังจากใช้สื่อแล้วครับสื่อตัวเนี้ยเป็นสื่อที่สามารถนะครับใช้นะครับกับผู้เรียนได้ผลจริงหรือเปล่านะครับผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้จริงหรือเปล่าจากสื่อชิ้นนั้นนะครับและข้อต่อมาครับต้องมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยครับเพื่อพัฒนาสื่อด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสื่อตัวนี้ใช้ไปแล้วนะครับใช้ตลอด10 ปีเลยนะครับต้องมีการพัฒนาครับแล้วต้องมีการทำวิจัยว่าสื่อตัวนั้นครับเป็นสื่อที่ช่วยในการส่งเสริมการเรียนรู้ได้จริงหรือเปล่านะครับข้อ6ครับให้มีการกำกับติดตามครับและประเมินคุณภาพด้วยนะครับว่าสื่อนะครับมีคุณภาพหรือเปล่านะครับหัวข้อสุดท้ายนะครับของหลักสูตรนะครับคือเรื่องของการวัดและประเมินผลนะครับโดยในการใช้หลักสูตรแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องวัดประเมินผลใช่ไหมครับว่าผู้เรียนเนี่ยครับสามารถถึงปลายทางได้หรือเปล่านะครับโดยการวัดและประเมินผลครับมีการแบ่งเป็น4 รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกครับก็คือการวัดระดับชั้นเรียนครับผู้สอนจะต้องมีการวัดนะครับมาเรื่อยๆครับว่าผู้เรียนเนี่ยนะครับมีการก้าวหน้าหรือเปล่าในการเรียนครับผู้เรียนมีการเรียนแล้วเข้าใจหรือเปล่านะครับซึ่งการวัดเนี่ยก็ต้องใช้การวัดตามสภาพจริงครับแล้วต้องใช้เครื่องมือที่มีความหลากหลายนะครับเช่นใช้การถามตอบก็ได้ครับใช้การสัมภาษณ์ก็ได้นะครับใช้การตรวจการบ้านก็ได้นะครับใช้การตรวจโครงงานก็ได้ครับรวมถึงใช้นะครับพอร์ตโฟลิโอครับหรือแฟ้มสะสมผลงานก็ได้ครับซึ่งการวัดประเมินผลมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับและข้อต่อมาครับคือการประเมินนะครับระดับการศึกษาครับก็คือการประเมินในรายปีในรายภาคนั่นเองนะครับเป็นการตัดเกรดนะครับเพื่อตัดสินว่าผู้เรียนครับผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับรวมถึงดูว่าผู้เรียนครับมีพัฒนาการผู้เรียนมีความเข้าใจในเรื่องนั้นๆหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องมีเลยนะครับก็คือการประเมินครับในระดับการศึกษานะครับข้อต่อมาคือการประเมินในระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับเขตพื้นที่ครับอาจจะมีการจัดให้มีการประเมินก็ได้เพื่อดูว่าผู้เรียนครับเรียนไปแล้วเนี่ยตรงตามที่หลักสูตรได้ตั้งไว้หรือเปล่านะครับหรือผู้เรียนไปแล้วเนี่ยผู้เรียนเกิดความเข้าใจนะครับตามหลักสูตรที่ได้มีการตั้งไว้หรือเปล่านะครับถ้าผู้เรียนไม่ตรงตามไม่เป็นไปตามหลักสูตรนะครับหรือผู้เรียนเนี่ยไม่เกิดสิ่งที่หลักสูตรตั้งไว้นะครับเขตพื้นที่การศึกษาครับก็ต้องมาประชุมวางแผนกันว่าจะทำอย่างไรให้ผู้เรียนครับสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ในหลักสูตรนะครับและสุดท้ายนะครับคือการประเมินครับระดับชาติครับก็คือการสอบนะครับวัดผลระดับชาติครับที่เรารู้จักกันในนามของการสอบ O-NET นั่นเองนะครับเป็นการสอบที่เป็นการวัดว่านะครับสุดท้ายแล้วนะครับผู้เรียนไปแล้วเนี่ยนะครับผู้เรียนได้ตรงตามมาตรฐานที่หลักสูตรมีการกำหนดไว้หรือเปล่านะครับโดยมีการใช้ข้อสอบจากส่วนกลางก็คือสำนักทดสอบการศึกษาแห่งชาติครับหรือตัวย่อคือสดสนะครับก็จะมีการสอบทั้งชั้นป .6 นะครับการสอบทั้งชั้นม .3 และการสอบชั้นม .6 นะครับนี่คือการวัดผลระดับชาตินะครับสุดท้ายแล้วครับก็อยากให้ทุกคนครับได้ศึกษาหลักสูตรครับแล้วก็นะครับจัดกระบวนการเรียนรู้ครับให้ผู้เรียนได้
ไปสู่มุ่งหมายครับหรือเป้าหมายที่หลักสูตรได้วางไว้ครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีพลังกายพลังใจทำงานร่วมกันในตรงนี้ครับและวันนี้ก็จบเนื้อหาของหลักสูตรแล้วนะครับสวัสดีครับ